วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้านะคะแต่ก่อนจะมารับคำท้าเราขอบอกก่อนนะว่าเราเปิดรับ Q&A แล้วนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะถามอะไรเนี่ยก็สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะหรือจะให้ท้าทำอะไรประมาณนั้นนะก็สำหรับคนที่ท้าไปแล้วอยากจะท้าใหม่อีกก็ได้นะคะเพราะว่ายังไม่อยากเลื่อนกลับไปดูนะก็นะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคำท้ากันเลยนะคะคำท้าที่จะทำเป็น ABC Squishy Tag นะคะก็รับคำท้ามาจากคนนี้นะคะซึ่งได้ท้ามานานแล้วเหมือนกันคนนี้กับคนนี้นะคะเขาท้าเป็น ABC Squishy Tag เหมือนกันนะเหนื่อยก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยตัว A นะคะจะเป็นนี่เป็นอาโอยาม่าเค้กโรลนะคะหอมซาโลนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัว B กันเลย B นะคะจะเป็นบันกุเนทามะนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัว C กันเลย C นะคะจะเป็นนี่แคทคาปินะคะเปลี่ยนชื่อเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัว D กันเลยก็นะคะตัว D จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะนี่เป็นของไม่แท้นะอยากได้ของแท้ที่ออกใหม่กำลังเก็บตังค์อยู่นะก็เดี๋ยวเราไปดูตัว E กันเลย E นะคะแน่นอนต้องเป็น English Bread นะเดี๋ยวไปดูตัว F กันเลยตัว F นะคะจะเป็นนี่ Fish ไทยากินะคะเป็นปลาไทยากินี่ก็มีความโกงอีกแล้วไปดูตัว G กันเลยเท่าที่ดูแล้วนะคะตัว G ไม่มีก็กัดตัวนี้นะคะ10 วินะนึงนะ1 2 3 4 5 เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ H นะคะจะเป็น Hello Kitty Cracker เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยไอนะคะเป็นไอศกรีมเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยต่อไปเป็นตัว J นะคะซึ่งไม่มีก็กัดเหมือนเดิมนะคะจืดเดี๋ยวเราไปดูตัว K กันเลย K นะคะจะเป็น Kitty Flower ของไม่แท้ตำหนินะคะเดี๋ยวเราไปดูตัว L กันเลยตัว L ไม่มีนะคะน่าจะนะก็เดี๋ยวเราไปดูตัว M กันเลย M นะคะเป็นมินิส้มไอบูมนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัว N กันเลยค่ะ N ไม่มีนะคะเท่าที่ดูแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวเราไปดูตัว O กันเลย O นะคะจะเป็น Orange Eye Blue Jumbo Orange เดี๋ยวเราไปดูตัว P กันเลยค่ะ P อาจจะมีความโกงนะคะเป็นพิงค์ปลาวานมินลี่นะคะมั่วๆเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว Q ไม่มีอยู่แล้วนะคะตัว R ค่ะ R ก็น่าจะไม่มีนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปตัว S ก็น่าจะไม่มีนะคะ S 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเราไปดูตัว T กันเลย T นะคะจะเป็น Total Melon ก็ได้นะคะ Total Melon นะเดี๋ยวเราไปดูตัว U กันเลยนะนี่นะคะตัว U เดี๋ยวเราไปดูตัว V กันเลยไม่มีนะคะตัว W ก็ไม่มีนะคะตัว X ก็ไม่มีค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว Y กันเลยค่ะ Y จะเป็น Yellow ซาลาเปาตัว Z ไม่มีนะคะเย่แล้วนะคะกับคำท้าของ ABC Squishy Tag นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ท้าใครขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย